ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับขอบคุณครับ